มีคนถามเข้ามานะครับดูคติ Monster 821 มือ 2 ที่เป็นโฉมแรกยังน่าเล่นอยู่ไหมสวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านที่เจริญยนต์ซื้อขายและเปลี่ยนรถ Big Bike มือ 2 วันนี้พามาชมนะครับดูคติห่างหายไปสักพักใหญ่ๆได้ถ้าเป็นช่วงประมาณเดือนก่อนสังเกตว่าจะมีดูคติที่ผมทำคลิปมารัวๆเลยเดี๋ยว Monster เดี๋ยวพานิกาเล่ไปมาซึ่งกลายเป็นว่าเอาง่ายๆเข้า YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่าดูคติแทบจะเห็นหน้าผมเกือบทั้งหน้านะครับเลยก่อนหน้านี้เลยห่างหายไปทำรุ่นอื่นบ้างอะไรบ้างก็ว่านไปนะครับแต่วันนี้ตามคำเรียกร้องใต้คอมเมนต์เนี่ยหลายคนบอกว่าช่วยทำให้ดูอีกทีหนึ่งหน่อยดีกว่าในโจทย์ที่ว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมกับ Monster 821 นะครับซึ่งปัจจุบันมี Minor Change ออกมาละในตัว 2018 นะครับณตัว 821 เนี่ยคลอดมาปีแรกตั้งแต่ตอนปี 2015 นะครับในเครื่องบล็อกนี้จะมี 821 ที่เป็น Hyper Motard ก่อนแล้วก็ Monster ถึงตามมาซึ่งตอนแรกผมก็คิดไว้นะครับว่าณตัวคงไม่มีหรอก 821 Minor Change มันน่าจะเป็น 939 แทนเพราะว่าปัจจุบัน Hyper Motard 939 หรือว่า Super Sport 939 เป็นเครื่องบล็อก 939 หมดแล้วก็คิดว่าณตัว Monster ที่จะออกมาในปี 2018 ก็คงน่าจะเป็นตัวเครื่อง 939 เหมือนกันแต่ทางดูคติไม่ได้ใช้เครื่อง 939 นะครับยังคงใช้เครื่องบล็อก 821 เหมือนเดิมในปี 2018 แต่ต้องใช้คำว่า Minor Change แล้วกันพื้นฐานใกล้เคียงกันมากกับตัวนี้นะครับแต่อาจจะใช้คำว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าอาจจะดูโมเดิร์นกว่าเรื่องจอสีมีควิกชิปเตอร์ที่ทำให้การขับขี่สนุกขึ้นแล้วก็มีสเตย์พักเท้าถังน้ำมันหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มขึ้นมาผมนึงขออนุญาตใช้คำว่า Minor Change แล้วกันอันนั้นเรื่องรถใหม่โฉมใหม่นะครับแต่โอเคผมมาคุยในกลุ่มตลาดรถมือ2แล้วกันเพราะคนที่เล็งรถใหม่อยู่ก็คุณก็ไปศูนย์เลยไปเล่น Monster 821 รถใหม่เลยนะครับในตัว Minor Change ที่เป็นโฉมปัจจุบันแต่ตัวนี้ตามโจทย์มาดูกันว่าตัวนี้มันยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับเท้าความนิดนึงคำว่าดูคติ Monster เนี่ยเราจะได้ยินคำว่าดูคติ Monster ทุกคนคงจะทราบกันดีว่ามันคือ Naked Bike ของค่ายดูคติสัญชาติอิตาลีนะครับซึ่งหลายคนจะงงมันจะมีก่อนหน้านี้ Monster 696 Monster 795 Monster 796 แล้วก็มาขั้นเป็น Monster 821 แล้วทำไมกลับมาเป็น Monster 797 ในปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็น Monster 821 Minor Change ในปี 2018 หลายคนงงๆว่าเอ๊ะทำไมมันสลับไปกระโดดไปรหัสมันงงๆนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดเรามาเทียบกันที่สเปคเนี่ยในอารมณ์ของดูคติเนี่ยถ้าเรามาดูกันจริงๆสมัยก่อนเนี่ยถ้า Naked Bike จะมี2ตัวอันนี้คุยช่วงประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับหรือเกือบ10 ปีแล้วกัน Monster จะเป็นตัว Naked Bike สำหรับเขาเรียกว่าสำหรับตลาด beginner แล้วกันหรือว่ากลุ่มที่จะเริ่มเล่นดูคติคันแรกแล้วกันเอาง่ายคือมันอยู่ในกลุ่มที่ตัวล่างที่สุดราคาไม่แพงออปชันก็คือพอมีโดยประมาณกับอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้คำว่า Naked Bike Class Premium ขึ้นมาหลายคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับเพราะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วแต่หลายคนที่เป็นคอดูคติมานานจะทราบกันดีหรือพอจะได้ยินบ้างนั่นคือดูคติ Street Fighter มันจะแบ่งชัดเจนเลยว่า Naked ตัวแรกก็คือ Monster แต่ Naked Class ที่มันสูงขึ้นมาออปชันที่มันดีขึ้นมาเครื่องที่มันแรงขึ้นมาจะเป็นตัวดูคติ Street Fighter ซึ่งปัจจุบันไม่มี Street Fighter จะมีแต่ดูคติ Monster อย่างเดียวซึ่ง Monster คนจะงงมันจะมี2ลายระหว่าง696 795 796ต่อมาคือ797นั่นคือลายเป็นปกติของ Monster แต่มันจะมี821ที่มาขั้นในตัวก่อนหน้านั้นถ้าเทียบสเปคจริงอารมณ์ผมความคิดส่วนตัวผมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันก็คือ Street Fighter แหละเพราะออปชันในถ้าเทียบกันกับสมัยก่อนมันจะต่างกันณตัวสังเกตว่า795 796 797ออปชันจะคล้ายกันเครื่องยนต์ใช้บล็อกเดสโมดูลเหมือนกันหรือเครื่องยนต์แคมเดี่ยวเหมือนกันแต่ในตัวนี้สังเกตว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้บล็อกเทสเตต้า11องศาเหมือนใน Multi Strada 1,200 ตัวแรกหรือว่า Devil 1,200 ตัวแรกนะครับซึ่ง CC จะย่อส่วนลงมาแต่เทคโนโลยีหรือออปชันต้องใช้คำว่าคล้ายกับตัวรุ่นพี่เลยถ้าเทียบกับ Street Fighter มันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันแต่โอเคเขาไม่ได้ใช้คำว่า Street Fighter แล้วยังคงใช้ถังที่มันเป็นมโนนไฟหน้าให้มันเป็น Monster อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นอีกเกรดหนึ่งอีกคลาสหนึ่งที่กระโดดขึ้นมามากกว่าตัว 795 796 และ 797 นะครับเท้าความนิดนึงเท้าซะยาวเลยมาดูกันต่อพูดกันถึงเครื่องยนต์เลยแล้วกันที่เกริ่นไว้นะครับณตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้จะเป็น Test Data 11 องศาคำว่า 11 องศานี่คืออะไรมีการล็อกองศา Overlap นะครับในช่วงคาบเกี่ยวช่วงที่วาล์วไอเสียกำลังจะปิดแล้ววาล์ว ID กำลังจะเปิดมันจะมีแวบหนึ่งที่เปิดพร้อมกันคำว่า 11 องศามันคืออยู่ในช่วงที่เปิดแวบ Overlap อยู่ที่ 11 องศานะครับซึ่งปัจจุบันในตัวหลายๆตัวก็ยังคงเป็น Test Data 11 องศาอย่างนี้อยู่
ทางดูคติบอกว่านะตัวโอเวอร์แลปที่11องศาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตอบโจทย์ใช้งานบนท้องถนนที่สุดละถ้าเป็นอารมณ์เปิดโอเวอร์แลปมากๆโอเครอบมันอาจจะกระพือนิดนึงแต่โอเคมันได้ performance ในรอบสูงที่เยอะเหมาะกับรถที่ซูเปอร์สปอร์ตหรือว่ารถในสนามแล้วกันแต่เขาบอกว่าดูคติเนี่ย11องศาเนี่ยเหมาะที่สุดละสำหรับตัวช่วงที่ใช้งานบนท้องถนนทั่วไปนะครับซึ่งต่างกับตัว Monster ในคลาส795 796 และ 797 ที่ผมแจ้งไปนั้นตัวนั้นเป็นเครื่องยนต์ Box Dash Model หรือเครื่องแคมเดี่ยวแรงม้าก็อยู่ประมาณ 75-80 ตัวแต่ในตัว Tesla 11องศาของ 821 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 112 แรงม้าที่ 9,000 กว่ารอบ 9,000 กว่ารอบนะครับซึ่งก็ใช้คำว่าแรงม้ามันเยอะพอสมควรเลยแล้วตัวเนี้ยบางคนบอกว่าเอ้ยกลัวมันเรื่องแรงเกินไปนะตัวนี้มีเรื่องตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับซึ่งดูคติใช้คำว่า Riding Mode แล้วกันมี Sport Touring Urban นะตัว Sport แรงม้าจะมาสูงสุดที่ 112 แรงม้า Touring ก็จะตอนลดหลั่นลงมาแล้วก็ Urban ก็คือจะเป็นแรงม้าที่ต่ำที่สุดก็จะอยู่ประมาณ75 แรงม้าเท่ากับตัว Monster 797 นะครับถ้าเกิดเราขับในโหมด Urban ก็คือง่ายคือเราวิ่งในเมืองกลัวว่าแรงบิดมันเยอะเกินไปเราลดหลั่นลงมาทำให้มันขับง่ายขึ้นเครื่องยนต์ตอบสนองสมูทขึ้นแต่โอเคถ้าเกิดอยากแรงก็ปรับสปอร์ตไปเลยมันก็จะได้แรงม้าที่สูงสุด performance ที่สูงสุดนะครับจริงๆรายละเอียดมันจะมีเรื่อง traction control ABS ที่ค่าความ sensitive ต่างกันในแต่ละโหมดด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถเข้าไปตั้งเซตค่า custom ข้างในลึกๆได้อีกเดี๋ยวค่อยทยอยพูดกันไปนะครับซึ่งมาดูกันต่อเรื่องแรงบิดมาที่89นิวตันเมตรนะครับที่ 7,000 กว่ารอบซึ่งจริงถ้าเกิดเทียบสเปคเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับคนจะเทียบสเปคใกล้เคียงที่สุดและเป็นโจทย์ที่คนมักเอามาเทียบที่สุด821กับ Kawasaki Z800 Z900 ตัวไหนน่าเล่นกว่ากันถ้าดูกันที่สเปคชีตจริงๆแรงม้าทั้งZ800 Z900 รวมถึงตัวนี้มาใกล้เคียงกันมากตัวนี้มาที่112 Z800 มาที่113เยอะกว่าตัวหนึ่งส่วน Z900 รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะมาประมาณ110ปลายๆเกือบ120นะครับแต่มาดูในโจทย์จริงๆเนี่ยบางคนดูที่ตัวเลขแต่ไม่ดูที่ช่วงที่มันมาที่สุดซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆ821บางคนบอกโอ๊ย112ต่ำกว่าเขาเพื่อนเลยแต่มาดูจริงๆรอบที่มันมาไวกว่าเขาเพื่อนนะครับ Z800 ที่บอกว่ามาที่113แรงม้าเยอะกว่าเจ้านี้ตัวหนึ่งมันมาที่10,000กว่ารอบนะครับส่วน Z900 ที่เป็นตัวมาแทนที่ใน Z800 มีการทดเกียร์อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่านไปแรงม้ามาเยอะกว่าเจ้านี้นิดนึงแต่มาในรอบที่สูงกว่าเจ้านี้เหมือนกันนั่นก็แปลว่าโอเคถ้าเกิดคุยกันที่แรงม้ามันมาต่ำสุดแต่มันมาไวที่สุดหรือถ้าคุยกันที่ในรอบช่วง RPM ที่เท่ากันต้องใช้คำว่าผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละคำจริงอาจจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเอาไปขึ้นไดโน่มันจะเห็นตัวเลขที่มันต่างกันนะครับซึ่งรอบมันก็จะมาเห็นได้ชัดเหมือนกันแต่ถามว่าตัวที่คนหลงไหลในดูคติจุดที่มันมีคำว่าเด่นกว่าในตัว4สูบเรียงถามว่าคืออะไรเรื่องของแรงบิดแรงทอร์กนะครับแรงบิดแรงทอร์กเจ้าตัวนี้มาที่เกือบ90นิวตันเมตรแล้วมาในรอบต่ำด้วยที่ 7,000 กว่ารอบเท่านั้นซึ่งถ้าเป็น Z900 Z800 นี่มากันเกือบเลดไลน์แล้วกันนะตัว Z900 แรงบิดสูงสุดนี่มาเกือบจะเท่ารอบของแรงม้าสูงสุดเลย Z800 นี่มันคุยมา10,000 กว่ารอบเหมือนกันซึ่งฟีลลิ่งการขับขี่จะสังเกตเลยว่าถ้าเป็นตระกูล4สูบเรียง Z800 Z900 มันจะอารมณ์แบบมาแบบลื่นๆเนิบๆเรื่อยๆคำว่าแรงม้าสูงสุดมันจะอาจจะช่วยในเรื่องรอบปลายแต่ถามว่าคนที่ชอบอารมณ์แรงบิดเยอะๆต้องบอกเลยว่าดูคติ Monster 821ค่อนข้างจะเด่นกว่าในตัว Z800 กับ Z900 เลยเพราะว่ามาในรอบที่ไวที่สุดถ้าเกิดใครขับอยู่จะทราบกันดีแหละสไตล์2สูบ L Twin มันโดดเด่นเรื่องแรงทอร์กอยู่ละโอเคเราข้ามเรื่องตัว Z800 Z900 แล้วกันเดี๋ยวจะแซวเอานะครับมาดูกันต่อในตัว Monster 821แล้วกันเครื่องยนต์เมื่อเทียบกับตัว 795 796 และ 797 ตัวนี้จะเด่นกว่าที่ว่าได้เรื่องระบบหม้อน้ำแล้วนะครับมีระบบหล่อเย็นเป็นของเหลวแล้วนะครับซึ่งถ้าตัว Air Cool หลายคนจะกังวลว่าเข้าแล้วติดอาจจะกลัวเรื่องมันจะระบายความร้อนทันไหมวิ่งทางไกลไม่ห่วงครับแต่ถ้าวิ่งทางใกล้หรือเข้ารถติดๆแอร์คูลอาจจะระบายไม่ทันอาจจะมีบ้างถ้าเกิดเราไปเบิ้ลรอบเล่นหรือว่าใช้รอบเกินความจำเป็นความร้อนสะสมมันก็จะสูงกว่าแต่สิ่งที่หม้อน้ำทำได้ดีกว่าคือเรื่องการคุมอุณหภูมิไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะขับรอบสูงรอบต่ำหรือว่าอะไรไงนอกจากโอเคเราใช้ในสนามทีนี้ว่ารอบแช่รอบสูงตลอดเวลามันอาจจะความร้อนสะสมสูงขึ้นมาได้ก็อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดวิ่งบนท้องถนนหม้อน้ำจะมีการคุมเลยเพราะมันมีพออุณหภูมิได้ระดับหนึ่งพัดลมหม้อน้ำทำงานอุณหภูมิก็จะตกลงมาซึ่งต่างกับแอร์คูลเลอร์นะครับที่จะไม่มีระบบพัดลมจะใช้ลมโกกล้วนๆซึ่งตัวนี้ก็จะเด่นกว่าเรื่องของหม้อน้ำหลายคนก็จะสบายใจและชื่นใจขึ้นเวลาใช้ในเมืองนะครับต่อมาดูรายละเอียดเรื่องเครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ต้องใช้คำว่าเป็น Slipper Clutch มาตั้งแต่ตัวแรกเลยปี 2015 นะครับซึ่งโอเคก็ในช่วง 2015 หลายค่ายไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือค่ายยุโรปด้วยกันยังไม่ค่อยเจอนะครับในรถที่เป็น Slipper Clutch ตัวนี้ใส่นำมาตั้งแต่แรกเลยได้ Slipper Clutch Slipper Clutch คืออะไรจังหวะที่เราลากรอบมาแล้วเราเชนเกียร์อย่างรุนแรงเอาง่ายถ้าเป็นรถที่ไม่มี Slipper ล้อหลังจะร้องเอียดพอล้อมันจะล็อกแต่ในตัวรถที่มี Slipper Clutch ตัวชามคลัตช์จะสไลด์เพื่อลดโหลดเพื่อให้ล้อหลังมันไม่ล็อกนะครับก็ช่วยได้ดีสำหรับมือใหม่บางทีเชนเกียร์งงๆนะครับเผลอไปเชนเกียร์ตกในรอบสูงล้อมันล็อกอาจจะมีเป๋กันบ้างอาจจะมีตกใจนะครับแต่ตัวนี้มันก็คือมันจะคลายออกมาทำให้ล้อหลังมันไม่ล็อกนะครับนั่นคือข้อดีของ Slipper Clutch ซึ่งถ้าเกิดในช่วงรถที่ปีใกล้เคียงกันแทบจะไม่มีเลยมีคนใช้นะครับตัวนี้มีละเครื่องยนต์นั่นคือโดยประมาณนะครับต่อมาเรามาดูกันที่โดยรวมต่อแล้วกันนะครับจุดเด่นในตัว Monster 821ที่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างเด่นกว่าในรถรุ่นอื่นนะครับหรือในรถค่ายอื่นคือเรื่องระบบเฟรมถามว่าเฟรมอะไรเห็นเฟรมไหมครับปกติ Monster 821มีเฟรมเท่านี้จับที่หัวเครื่องคือจบเลยซึ่งต่างในรถค่ายอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับเฟรมจะเป็นอันใหญ่ๆมาแล้วก็ร้อยลงไปถึงตำแหน่งนี้ซึ่งเฟรมมันจะใหญ่มากๆแต่ถ้าเกิด Monster 821หัวใจหลักในการยึดอะไหล่เข้าไปให้มันเป็นรถเป็นคันนั่นคือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ตรงกลางเฟรมจะร้อยเข้าหัวเครื่องซับเฟรมจะร้อยเข้ากับหางเครื่องด้านนี้สวิงอาร์มก็จะร้อยเข้ากับท้ายเครื่องตำแหน่งนี้ซึ่งเอาง่ายเราถอดเครื่องยนต์ลงเมื่อไหร่จากรถกลายเป็นอะไหล่ทันทีนั่นเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นเสน่ห์ในตัวนี้แหละถามว่าโอเคเราคงไม่มีอารมณ์มาถอดเครื่องเล่นๆกันบ่อยๆหรอกแต่เพียงแต่ณตัวสิ่งที่เฟรมตรงนี้ทำได้คือได้เรื่องความเบานึกภาพไหมครับรถที่เฟรมใหญ่ๆต่อให้เป็นอลูมิเนียมมันก็ยังไงมันก็ต้องมีน้ำหนักที่หนักซึ่งตัวนี้ถามว่าน้ำหนักโดยรวมน้ำหนักรวมของเหลวทำได้ดีเลยอยู่ที่200กับ5กิโลกรัมเท่านั้นซึ่ง Z800 Z900 นั่นยัง210 220อยู่เลยนะครับZ900 210กว่า Z800 นี่ประมาณเกือบ220นะครับหรือ220แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งจะหนักกว่าเพราะว่าอันนั้นยังเป็นระบบที่มันยังมีโครงใหญ่ๆอยู่แต่นะตัวนี้มีเฟรมอยู่เท่านี้ซึ่งเลเยอร์การวางอย่างนี้เหมือนในพานิกาเล่เลยพานิกาเล่แต่เพียงแต่พานิกาเล่มันจะไม่ได้เป็นเฟรมถักพานิกาเล่ที่เป็นเครื่อง L Twin เนี่ยจะเป็นโคนคอคือเฟรมจะเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นมาลูกเท่านี้เหมือนกันแล้วจับเข้าตำแหน่งเครื่องเหมือนนี้เหมือนกันซึ่งมันเป็นจุดเด่นเลยแหละถือว่าเป็นตัวเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยนะครับเฟรมอยู่แค่เนี้ยเล็กมากเล็กจริงๆต่อมานอกจากเครื่องยนต์เฟรมนะครับออปชั่นเด่นที่ต้องใช้ว่ามีใน Monster 821แล้วไม่มีใน Monster ตัวเล็กอย่าง795 796หรือในคลาสรถญี่ปุ่นทั่วไปที่ปีไล่เลี่ยกันนั่นคือ traction control ตัวนี้มันถึงคล้ายในยุคของตัว Street Fighter แล้วกันแต่ในตัวนี้เด่นกว่าตรงที่ว่ามีทั้งระบบเบรก ABS แล้วก็มีทั้งระบบ traction control นะครับซึ่งค่อนข้างเด่นเมื่อเทียบกับรถที่อยู่เซกเมนต์เดียวกันหรือราคาป้ายแดงที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วนอกจากตัวออปชันที่เด่นแล้วมาดูเรื่องของติดรถไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือเป็นโชคหน้า upside down นะครับโอเค795 796ก็เป็น upside down เหมือนกันอาจจะไม่ได้แปลกอะไรส่วนเบรกหน้าและเบรกหลังเป็นเบมโบนะครับก็อิตาลีเหมือนกับสัญชาติรถดูคติแล้วกันซึ่งถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันอาจจะเป็นนิชชินเป็นโทกิโกะตัวแพงๆหน่อยหรือตัวที่เอาง่ายรถที่มีราคาสูงขึ้นมาหน่อยในรถญี่ปุ่นก็อาจจะเห็นเบมโบบ้างในบางรุ่นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโทกิโกะนิชชินแหละที่เราเห็นกันประจำนะครับแต่ดูคตินี่พื้นฐานนะใส่เบมโบมาแต่ไหนแต่ไรนะครับทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเลยอันนี้คือออปชั่นโดยประมาณและโดยรวมนะครับซึ่งต้องใช้คำว่าเมื่อเทียบกับตัวใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับพื้นฐานยังคงใกล้เคียงกันมี traction control มี slipper clutch มี ABS เหมือนกันแต่โอเคตัวใหม่อาจจะมีดีไซน์ที่ต่างกันออกไปการเซอร์วิสถังสามารถเปิดได้เหมือนยุคเก่าจอสี Quick Shifter อันนั้นคือโจทย์ของรถใหม่แต่ในตัวโฉมเก่าหรือโฉมก่อน Midas Change เมื่อเทียบกับตัว Midas Change แล้วก็มีออปชันที่ใกล้เคียงกันแล้วกันต่างกันนิดนึงแต่ด้วยราคาที่ต้องใช้คำว่ามือ2ปัจจุบันมันดรอปลงมาเยอะปัจจุบันนี้ณวันที่ผมถ่ายอยู่ตัวนี้มือ2 300,000 บวกลบเอาว่าลดหลักพันหลักหมื่นไม่เกิน 20,000 อาจจะ 300,000 นิดๆแต่ไอ้พวก 2-3 หมื่นโล 40,000 โลไม่ถึง 300,000 ก็มีซึ่งณราคาป้ายแดงตัวนี้อยู่ที่ 479 นะครับก็ใกล้เคียงกับ Midas Change ในโฉมปัจจุบันแหละแล้วมาดูต่อมาในตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว performance ซึ่งตัว performance ก็จะเป็นตัวพื้นฐานใกล้เคียงกันแต่โอเคอาจจะได้เหลืองตัวท่อ slip on ของเทอร์มิแล้วก็ตัวกล่องที่มีการแฟดเข้ากับตัวนี้แล้วก็พวกการ์ดปั๊มน้ำท้าย performance แล้วก็ไฟเลี้ยว performance เล็กๆน้อยๆทำให้ป้ายแดงตัวนี้ราคามันแพงกว่าตัวนี้ขึ้นมาหลายหมื่นเลยตัวนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ 550,000 549ถ้าผมจำไม่ผิด
ปัจจุบันมือสองก็อยู่ประมาณ300,000กลางๆเพราะว่าออปชันมันก็ดีกว่าตัวนี้ไม่ใช่ออปชันเหมือนกันแต่ของที่มันติดรถมาเด่นกว่าแล้วมันเป็นของที่ติดมาจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่าคันนี้ท่อเดิมนะครับตัวสแตนดาร์ดสังเกตว่าผมจะกลับกันนะครับจะได้เห็นทั้ง2ฝั่งอันนี้ท่อเดิมนะครับสังเกตว่าในดูคติท่อเดิมก็ยังพอมีเสียงอยู่บ้างมันจะไม่เหมือนรถพวกตระกูล4สูบเรียงนะครับที่ว่าท่อเดิมตั้งใจก็ว่าเงียบกริบเลยนะตัว2สูบ L Twin ยังพอมีเสียงอยู่บ้างอันนี้คือท่อเดิมนะครับต่อมาคนคงอยากฟังคันนี้เพราะว่าคันนี้ได้เรื่องตัวท่อ performance Thermic Slip On นะครับสังเกตว่าเสียงมันจะเป็นลูกกว่าท่อเดิมลั่นกว่าต้องใช้คำว่าลั่นกว่านะครับซึ่งเป็นท่อออกมาจากศูนย์เลยตัวเทอร์มิตัวนี้นะครับวิ่งกว่าลื่นกว่านะตัวการขับขี่ก็ฟีลลิ่งต่างกันอยู่เพราะว่านะตัวท่อมันได้เรื่องโฟลเลตที่สูงขึ้นระบายไอเสียได้ไวบวกกับกล่องที่เป็นดูคติ Performance มีการรีแมปเพื่อเข้ากับท่อชุดนี้มันก็จะวิ่งกว่านี่หน่อยทำให้ราคามันก็จะแพงกว่าหน่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็วันนี้ก็เลยพามาชมนะครับอาจจะพูดรายละเอียดคร่าวๆหน่อยเพราะว่าอยากให้ไปตามดูในคลิปเก่าๆนะครับผมมีการดึงว่า performance มันต่างกับตัว standard ยังไง 1,200 821 มันต่างไงต้องใช้คำว่าในช่อง YouTube Channel D Big Bike ทำออกมาเยอะมากแต่โอเควันนี้มาพูดในโจทย์ถามว่าในออปชันตัวนี้กับตัวใหม่แล้วกันหรือว่าตัวนี้กับในตัวลงมาทำให้คนเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจอคำถามหน้าร้านคนจะงงระหว่าง795 796 821 และ 797เข้าใจว่า797คือโฉมใหม่ของตัวนี้แต่เป็นตัวรถสเปคแต่จริงอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่นะครับมันคนละลายกัน795 796 797ลายเดียวกันแล้วก็ลายที่พรีเมียมขึ้นมาก็คือ821แล้วก็821 Minor Change ในตัว2018นะครับมาทำเรื่องราวให้ดูกันก่อนไปผมเสริมเรื่องตัว Maintenance นิดนึงนะครับหลายคนจะห่วงและกลัวว่าดูคติ Maintenance แพงไหมอยากบอกว่าถ้าช่วงประมาณ4ปีที่แล้ว 3-4 ปีแล้วกันต้องใช้คำว่าแพงมากอยากบอกว่าแพงมากถามว่าเพราะอะไรถ้าเกิดใครขับดูคติอยู่จะขนลุกเลยก็ว่าในช่วงนั้นนะครับเซอร์วิส1,000 โลไม่เท่าไหร่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทเซอร์วิส 12,000 ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเซอร์วิส 20,000 กว่าโลก็ 20,000 กว่าบาทอันนั้นคือภาพในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้แม่อันนี้พูดแล้วเหมือนดูคติสปอนเซอร์ให้ผมนะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้ดูคติไม่ได้สปอนเซอร์ให้ผมนะมันคือความจริงเพราะว่าผมอย่างที่บอกเปิดร้านขายรถมือสองนะครับมีการโคกับศูนย์หลายรุ่นผมจะรู้ดีว่าการเซอร์วิสอันนี้อันไหนทำเองอันไหนเข้าศูนย์ดีกว่าหรือว่าในค่ายไหนแพงกว่าค่ายไหนอยากบอกว่าดูคติถามว่าสูงไหมโอเคเทียบกับรถญี่ปุ่นสูงกว่ารถญี่ปุ่นแต่ไม่สูงที่สุดในรถยุโรปนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันมีแคมเปญละเจ้า Monster 821 นะครับเครื่องยนต์บล็อกเทสเตต้าองศา11หรือ11องศาเนี่ยการเซอร์วิสต้องใช้คำว่าเด่นกว่าในตัวบล็อกเดสโมดูเอลนะครับไม่ต้องเซอร์วิสบ่อยเท่าเดสโมดูเอลซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในตารางเซอร์วิสเนี่ยจะเห็นเลยว่าอารมณ์คนรถออกรถใหม่นะครับ1,000 โลแรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1,900 กว่าบาท2,000 อ่ะ 2,000 ทอน 10 บาทอีกทีหนึ่งไปเจอที่ศูนย์คือช่วง 15,000 โลเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเชลแอดวานซ์ตัวที่ดูคติ recommend เนี่ยหรือว่าตัวที่ศูนย์ใช้เนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ได้ 15,000 กิโลเลยแต่ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นอารมณ์พวกสายจอดหรือว่าไม่ค่อยได้ขับนะถ้าคิดว่าเกินปีเกิน2ปีแล้วเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับแต่โอเคถ้าเกิดตามตารางสเกดูของการเซอร์วิสเนี่ยจาก 1,000 โลเจออีกทีนึงคือ 15,000 โลเลย 15,000 โลก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวแล้วจะไปเซอร์วิสใหญ่อีกทีนึงคือ 30,000 กิโลนะครับ 30,000 กิโลนั่นคือเป็นเซอร์วิสที่ต้องใช้คำว่าใหญ่เลยเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนของเหลวทั้งคันคำว่าของเหลวทั้งคันคืออะไรน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอยู่ละน้ำมันโชคน้ำมันเบรกเอาง่ายน้ำอะไรที่เป็นของเหลวเปลี่ยนหมดแล้วก็ตั้งวาล์วเปลี่ยนสายพานซึ่งถ้าเกิดเอาง่ายถ้าทำแยกกันอะถ้าคุยกันที่3ปีที่แล้วน่าจะประมาณ 30,000 ได้แต่ปัจจุบันนี้ทางดูคติเขามีแคมเปญนะครับก็คือ 1,800 กว่าบาทหาร 30,000 ยังไม่ถึงตกกิโลละยังไม่ถึงบาทเลยยังไม่ถึงบาทนะครับจริงๆถ้าเทียบสเปคกับตัวรถญี่ปุ่นที่เป็น4สูบเรียงอะถ้าเกิดใครที่ขับอยู่4สูบเรียงรถญี่ปุ่นนะในบางค่ายนะครับเซอร์วิส 30,000 ต้องใช้ก็ว่าก็10,000 กว่าบาทเหมือนกันตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเซอร์วิสมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วบางคนจะจำในภาพลับของตัวเก่าๆ
ตัวผมเองที่ร้านเรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับบางคนจะมาเซอร์วิสที่ร้านรถที่ยังมีวารันตีอยู่ก็เข้าศูนย์ไปแหละแต่ถ้าไม่มีแล้วเข้าศูนย์ก็1,900แต่มาทำเองข้างนอกก็อาจจะมันพันกลางๆถูกกว่าหลักประมาณ300-400แล้วแต่คนสะดวกนะครับใกล้ศูนย์ก็เข้าศูนย์เลยก็ได้ซึ่งเซอร์วิสชั่วโมงนี้ยิ่งในตัว821มันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนนะครับแม่พูดแล้วเหมือนเขามาสปอนเซอร์เลยนะแต่อันนี้คือความจริงอันนี้คือความจริงเพราะว่าผมยังส่งอยู่ประจำนะครับหลังๆเนี่ยรถเราซื้อเข้ามาถึงไมล์ที่ต้องช่วงเซอร์วิสแล้วปรากฏว่าคิวเซอร์วิสที่ร้านเราแน่นมากผมยังส่งไปทำที่ศูนย์เลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันใกล้เคียงจริงเอาค่าของมาบวกกันเนี่ยทำสูงอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่โอเคถ้าเกิดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ซีเรียสมันทำง่ายๆแล้วที่ไหนก็ทำได้นะครับวันนี้เรื่องราวโดยประมาณอาจจะยาวไปนิดนึงอยากให้ย้อนไปดูในคลิปเก่าๆถ้าเกิดคนที่อยากจะทราบรายละเอียดในตัว821เยอะกว่านี้นะครับก็พามาชมกันในวันนี้ก็คือเป็นคลิปโดยประมาณแล้วกันแล้วเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับฝากติดตามถ้าดูถึงจุดนี้ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ฝากกด Subscribe ด้านล่างคลิปนี้ด้วยจะมีปุ่ม Subscribe แล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งด้านข้างนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยถ้าสั่นกระดิ่งจะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากที่ดูกันถึงจุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยววันหน้าผมมีเรื่องราวอะไรดีผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับโอเคขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยครับสวัสดีครับ